Amarin Tiwi มันมาจนถึงจุดที่บริษัทไปต่อไม่ได้อนาคตมันไม่มีแล้วมันไม่มีรายได้แล้วมันปิดตัว 100%ทำร้านอาหารเราได้รายได้มาเดือนละ10,000มั่งเดือนละ 5,000 มั่งเครียดมากเป็นการทำร้านอาหาร6เดือนนี่เป็นเหมือนตกนรกทั้งเป็นหนึ่งกิจการที่เส้นโควิดจริงๆที่สวนจันทร์ทุเรียนของบ้านเนี่ยมีคนมาจะขอซื้อแล้วก็ให้ราคาดีด้วยเราซื้อมาเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง 200,000แต่ว่ามีคนจะมาซื้อเราประมาณ1.8 ล้านเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันใหญ่มากต้นทุเรียนมันสูงมากแล้วพ่อก็พาพ่อไปดูว่าจะขายก็พ่อก็ให้ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยลง Facebook ตัดสินใจขายแล้วพ่อก็มองต้นแล้วพ่อก็พูดว่าเนี่ยรู้ไหมว่าถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของต้นทุเรียนนะไม่มีโอกาสได้กินดีๆหรอกเมื่อก่อนทำอาชีพทำบัญชีครับตรวจสอบบัญชีขายซอฟต์แวร์แล้วก็เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์บริษัททนายความก็ทำมาตั้งแต่เรียนจบก็น่าจะประมาณเป็น10 ปีน่าจะได้ครับเงินเดือนในตอนนั้นถ้าเป็นช่วงพีคๆเลยก่อนโควิดสูงสุดประมาณ 600,000 ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าวัยกลางคนแล้วก็เริ่มมั่นคงแล้วครับเริ่มมั่นคงแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้มันคือเหมือนมันผ่านช่วงลำบากมาแล้วอยู่ว่ามั่นคงและสบายแล้วน่าจะเป็นความคิดแบบนั้นครับผมตอนนั้นนะก็มีเงินเก็บบ้างครับมีเงินเก็บอยู่พอก็เรียกว่ามากที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยมีก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณสัก3 ล้านน่าจะได้ยังไม่รวมทรัพย์สินนะครับพอเราเริ่มมีโควิดปุ๊บเนี่ยมันรายได้เนี่ยมันหายทันทีเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาติ 100% ไม่มีคนไทยเลยเราก็มีลูกน้องอยู่แต่เรายังไม่สามารถที่จะเลิกจ้างเขาได้แล้วก็มีความคิดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยโควิดน่าจะอยู่ประมาณสัก5 เดือนหรือ6 เดือนไม่เกินแล้วก็ใช้เงินเก็บเราทั้งหมดเนี่ยในการเลี้ยงลูกน้องไปโดยที่ไม่มีงานก็เลี้ยงไปจนถึงผมจำได้ว่าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภามาจนถึงประมาณเดือนตุลาตอนนั้นคิดว่าเดือนตุลาก็คงหมดแล้วโลกนี้แต่พอเดือนตุลามันไม่หมดก็ต้องใช้เงินตัวเองเลี้ยงจ่ายเงินเดือนเขาไปเรื่อยๆมันมาจนถึงจุดที่บริษัทไม่มีเงินโฟลไม่มีแคชโฟลละมันไปต่อไม่ได้ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนต่อได้ก็ต้องประกาศปิดตัวเรามาถึงจุดที่เป็น0 บาทโดยสิ้นเชิงเลยคือแบบไม่เป็นทั้ง0 บาทในแง่ของเงินเก็บแล้วก็เป็นทั้ง0 บาทในแง่ของความหวังเพราะว่าอนาคตมันไม่มีแล้วมันไม่มีรายได้แล้วมันปิดตัว 100%เวลาเลิกจ้างเนี่ยเราก็ต้องเป็นหน้าที่เราที่ต้องบอกลูกจ้างแต่ละคนบอกพนักงานแต่ละคนที่ทำงานด้วยกันมาเหมือนครอบครัวหลายปีสุดท้ายก็ต้องมาบอกกันบีบหัวใจมากโดยเฉพาะตอนที่เราบอกเขาว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะแม้จิตใจจะบอบช้ำแต่สมองและร่างกายต้องสู้ต่อคุณเจเริ่มมองหาหนทางหาอาชีพใหม่ที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวและลูกน้องที่เหลืออยู่นั่นก็คือการทำร้านอาหารพอปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ลูกน้องก็ไม่มีที่ไปเอาเรียกว่าไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนดีกว่าเราก็เลยบอกว่าเรามาลองทำร้านอาหารกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาทำร้านอาหารกันดูแต่พอเปิดได้อาทิตย์นึงก็โควิดก็มาแรงเลยตอนแรกเปิดเป็นร้านอาหารกลางคืนพอเปิดเป็นกลางคืนปุ๊บปรากฏว่าเขาไม่ให้ขายเหล้าเบียร์พอไม่ให้ขายเหล้าเบียร์แล้วก็มาเปิดกลางวันเป็นร้านสลัดผักพอเป็นร้านสลัดผักไม่มีคนทานเพราะว่าเวลามันน้อยมากแล้วอยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่มาเป็น Delivery พอ Delivery ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีคนสั่งพอเขาประกาศว่าให้จำหน่ายแอลกอฮอล์ได้แล้วก็มาเปิดกลางคืนพอเปิดกลางคืนได้สักพักหนึ่งเขาก็จำกัดเวลาไม่เกิน3 ทุ่มร้านเปิดทุ่มหนึ่ง3 ทุ่มต้องปิดมันก็อยู่ต่อไม่ได้ก็กลับมาขายกลางวันคือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนจากร้านกลางคืนเป็นร้านสลัดกลางวันเปลี่ยนเป็นร้านหมูกระทะเปลี่ยนเป็นร้านย่างเนื้อเปลี่ยนเป็นร้านพิซซ่าเดือนหนึ่งเนี่ยได้รายได้ประมาณแค่เดือนละ10,000แค่นั้นเองซึ่งค่าเช่าก็ปาไป 20,000แล้วครับคือขาดทุนทุกเดือนเลยเพราะว่าต้องแบกภาระของเงินเดือนพนักงานเอาไว้ทุกอย่างเงินค่าเช่าอะไรทุกอย่างต้องแบกไว้หมดเลยตอนนั้นเกิดสภาวะเครียดไหมเครียดมากเป็นโอ้โหการทำร้านอาหาร6 เดือนนี่เป็นเหมือนตกนรกทั้งเป็นการสต็อกของเราต้องใช้เงินสดไปซื้อเสร็จเนี่ยจะขายได้หรือเปล่าลูกค้าไม่มาผ่านไป3 วันของก็เน่าคือมันเป็นอะไรที่เครียดมากไม่มีความสุขเลยจนสุดท้ายก็คือหมดหนทางแล้วก็คือว่ามันคือเงินที่เหลืออยู่มันไม่พอที่จะลองผิดลองถูกแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่า
เป็นหนึ่งกิจการที่เส้นโควิดจริงๆตอนนั้นที่เขาเจอวิกฤตนะคะ คือตอนนั้นเขาเริ่มแบบเริ่มซึม เริ่มพูดน้อย เริ่มไม่คบเพื่อนละปกติเพื่อนเยอะมากนะคะ แต่ว่าพอเป็นช่วงนั้นก็คือไม่ยุ่งกับใครเลย อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันแบบพอมันเจอเยอะๆอ่ะบางทีเวลาอาจจะมีแบบซึมเศร้าอะไรอย่างงี้ด้วยร้องไห้ก็ไม่ให้เห็นพี่ก็ไม่เห็นแต่พอนึกออกแหละเพราะว่าดูเขาซึมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีแบบทั้งภาระลูกอะไรมีภรรยามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยน่าจะคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนที่เขาต้องดูแลเยอะอยู่เหมือนกันอย่างเช่นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับเขาก็พยายามปรับปรุงพยายามแบบสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหาวิธีให้ได้จนกว่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สงสารเขาก็คือให้กำลังใจอย่างเดียวเลยความรู้สึกตอนนั้นก็คือเราก็ต้องตัดสินใจเอาว่าเราจะเอาทุกคนไว้หรือว่าเราจะแยกย้ายกันตรงนี้ก็ทุกคืนก็จะเข้านอนด้วยความรู้สึกบางคืนก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะว่าอยู่คนเดียวเพราะไปทำที่มวกเหล็กเพราะว่าเด็กๆอยู่ที่บ้านครอบครัวอยู่ที่บ้านต้องอยู่คนเดียวตอนนั้นเกิดสภาวะเครียดไหมเครียดมากเป็นโอ้โหการทำร้านอาหาร6 เดือนนี่เป็นเหมือนตกนรกทั้งเป็นจนสุดท้ายก็คือหมดหนทางแล้วก็คือว่ามันไม่คือเงินที่เหลืออยู่มันไม่พอที่จะลองผิดลองถูกแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่าเป็นหนึ่งกิจการที่เส้นโควิดจริงๆมีอยู่วันหนึ่งเรานั่งกินข้าวด้วยกันกับลูกน้องหลายๆคนแล้วเราก็เริ่มคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีอะไรเงี้ยครับก็คุยไปคุยมาเราก็มานั่งไล่ทีละคนเราถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วลูกน้องเราทุกคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่เป็นเกษตรบางคนพ่อแม่ทำนาบางคนพ่อแม่เลี้ยงวัวบางคนพ่อแม่ปลูกดอกไม้ปลูกดาวเรืองปลูกอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มพอเราวันนั้นเราเป็นวันแรกที่ได้คุยกันถึงได้รู้ว่าเฮ้ยทุกคนน่ะมาจากอาชีพเกษตรกรกันหมดเลยมีเราคนเดียวเนี่ยที่มาจากอาชีพการเงินอะไรเงี้ยพอเรารู้ปุ๊บเราก็เลยว่าเฮ้ยถ้างั้นเราลองมาทำเกษตรดูไหมลองปลูกผักดูไหมลองเลี้ยงหอยดูไหมนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยที่หันมาทำเกษตรเนี่ยนะครับมีโอ้โหเต็มเลยถั่วอะไรนะถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะครับนี่ผักชีนี่ผักชีมาเจอที่ผืนหนึ่งก็เข้าไปเช่าเขาปลูกผักตอนแรกก็คิดว่าปลูกผักเลี้ยงหอยธรรมดาเนี่ยครับไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นโปรเจกต์เช่าอะไรเลยตอนนั้นคือแค่ปลูกผักเฉยๆพอเริ่มปลูกเริ่มลงทุนเอาเงินที่มีเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยไปทำบ่อหอยไปเริ่มปลูกผักเนี่ยแล้วก็มาดูเวลาปรากฏว่าโอ้โหปลูกผักต้อง40 วัน2 เดือนแล้วก็เลี้ยงหอยเนี่ยต้องประมาณ 5-6 เดือนแล้วเราก็มานั่งคิดว่าแล้วระหว่างรอเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนให้เขากินข้าวกันก็เครียดเพราะว่าไม่มีเงินแล้วก็ระหว่างที่ขับรถจากสระบุรีกลับบ้านทุกวันเนี่ยทุกอาทิตย์จะขับรถกลับบ้านระหว่างทางเนี่ยมันจะผ่านนิคมอุตสาหกรรมที่หนึ่งแวบนั้นเราก็คิดว่าถ้ามีนิคมอุตสาหกรรมทำไมมันไม่มีนิคมเกษตรกรรมนิคมอุตสาหกรรมก็คือเขาเอาที่กว้างๆมาแบ่งให้คนไปเปิดโรงงานทำไมเราไม่เอาที่กว้างๆที่เรามีมาแบ่งให้คนมาทำเกษตรบ้างตอนนั้นคิดแบบนี้พอคิดเสร็จกลับบ้านไปก็นอนไม่ได้นอนไม่หลับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองความคิดนี้ดูว่ามีคนสนใจไหมก็ทำ Facebook เพจก็สร้างเพจขึ้นมาคืนนั้นเลยสร้างใหม่ขึ้นมาตอนนั้นใช้ชื่อเพจว่า Farm Day นะครับเพราะว่าเป็นไอเดียที่มาจากเกม Hay Day ก็คือเกมที่ปลูกผักอย่างเงี้ยครับที่ใครๆรู้จักกันแล้วก็ลองโฆษณาออกไปสักประมาณใช้เงินประมาณสัก 200-300 บาทอะไรเงี้ยแล้วพอตื่นเช้ามาปรากฏว่าภรรยามาเรียกบอกเจ๊เฮ้ยคนติดต่อมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนสนใจนั่นก็คือเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วนั่นก็คือเริ่มมีความจำได้เลยว่าโอ้โหแบบดีใจว่าตื่นเช้ามามีลูกค้าเข้ามาวันนั้นประมาณสัก30 กว่าคนนะตื่นเช้ามาประมาณ 10 โมง30 กว่าคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ว่ะเฮ้ยยังเหมือนมันยังมีความหวังนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากสิ้นหวังมาก็คือเราก็จะเอาที่กว้างๆที่เรามีเนี่ยครับ
แบ่งเป็นล็อกแล้วก็วางระบบสปริงเกอร์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีพนักงานมีคนงานมีแม่บ้านมีนักดนตรีมีเด็กเสิร์ฟเนี่ยอยู่ประมาณ10กว่าชีวิตเราก็เอา10กว่าชีวิตเนี่ยมาดูแลแล้วก็จะบอกลูกค้าว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยลูกค้าอยากปลูกอะไรก็ปลูกส่งเมล็ดมาเดี๋ยวเราปลูกให้ปลูกเสร็จแล้วเราส่งให้เราถือว่าเราขายบริการเราไม่ได้ขายผักละเปลี่ยนจากการปลูกผักไปขายเปลี่ยนเป็นการขายบริการคือเรามีแรงเรารู้ว่าเรามีแรงแล้วนี่คือสิ่งที่เรามีเราขายบริการปลูกผักให้คุณถึงเวลาเราไปส่งให้จากไอเดียเล็กๆ ที่ถูกคิดจากสิ่งที่มี นั่นคือความสามารถของลูกน้อง ที่พื้นเพเป็นชาวเกษตรกร สู่ธุรกิจบริการผักเช่าที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม300 บาทต่อแปลง1แปลงใช้เวลาดูแลประมาณ2เดือนเงินตอนนั้นนะไม่ได้คิดเรื่องกำไรไม่ได้คิดเรื่องระยะยาวคิดแค่ว่าขอมีแค่มีเงินมาซื้อข้าวสารซื้อน้ำแล้วก็ซื้อกับข้าวให้ลูกน้องกินก็คือพอละเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นโครงการที่ออกมาแล้วราคาถูกมากจนทุกคนก็เริ่มสนใจนี้ก็จะเป็นโรงเรือนปลูกผักสลัดนะครับปลูกต้นกล้าออกครับฟีดแบ็กก็พอมา3เดือนเนี่ยมันไปประมาณ 8-900 ละตอนนั้นมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 300,000หันไปบอกลูกน้องว่าเฮ้ยเรารอดแล้วว่ะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแบบโหนั่งกินข้าวเฮ้ยเรารอดแล้วว่ะเราเฮ้ยเรารอดแล้วนะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะดีใจพอเราเจอหนทางรอดปุ๊บปรากฏว่ารอดมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็เข้าหน้าฝนพอเข้าหน้าฝนปุ๊บโดยความที่เราไม่มีประสบการณ์ครับพอหน้าฝนมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเละหมดผักเนี่ยเราตอนนั้นเราเพาะต้นกล้าไปประมาณ10,000 กว่าต้นนะฮะเสียหมดเลยเพราะว่ามันยืดหมดมันไม่มีแดดยืดหมดไม่มีแดดมั่งพอหมดหน้าฝนเป็นหน้าหนาวพอผักจะเริ่มดีแมลงก็จะเริ่มมาอะไรเงี้ยก็คือมีเงินกินมีเงินใช้แต่ว่าไม่ได้สุขสบายเลยก็คือเหนื่อยทุกวันเลอะโคลนทุกวันต้องสู้กับปัญหาที่ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนขับรถบนทางที่มันไม่เห็นถนนนะครับเดี๋ยวมีแมลงเดี๋ยวมีฝนเดี๋ยวน้ำท่วมบ้างเดี๋ยวมีเชื้อราจากดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือทุกปัญหาเลยเจอเยอะลุมเล้ามากเราก็เริ่มหาทางต่อเราเริ่มรู้ว่าโมเดลแบบเนี้ยการเช่าแบบเนี้ยจ่ายรายเดือนแบบเนี้ยมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่เรามีฐานลูกค้าเก่าที่ยังรักเราอยู่ที่จะพร้อมจะไปกันต่อเราก็พยายามจะหาพืชใหม่เข้ามานั่นก็เลยทำให้เรามาเจอทุเรียนที่สวนจันทร์ทุเรียนของบ้านเนี่ยมีคนมาจะขอซื้อแล้วก็ให้ราคาดีด้วยเราซื้อมาเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง 200,000แต่ว่ามีคนจะมาซื้อเราประมาณ1.8 ล้านเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันใหญ่มากต้นทุเรียนมันสูงมากแล้วพ่อก็พาพ่อไปดูว่าจะขายก็พ่อก็ให้ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยลง Facebook ตัดสินใจขายแล้วพ่อก็มองต้นแล้วพ่อก็พูดว่าเนี่ยรู้ไหมว่าถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของต้นทุเรียนนะไม่มีโอกาสได้กินดีๆหรอกพอเราได้ยินคำพูดนี้ผมมีความรู้สึกว่าหน้าที่ของลูกเนี่ยคือรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เวลากิ่งมันออกมันจะออกหลาย10 ลูกมากครับเราต้องมานั่งคัดออกให้เหลือลูกเฉพาะสวยๆให้มันรอดต่อไปถ้าเบื่อมันสุกคาต้นได้มันจะอร่อยมากก็เลยอยากจะให้ไม่ว่าจะครอบครัวหรือเพื่อนอะไรเงี้ยจะได้กินแบบ 100% น่ะพอเราได้ยินคำพูดนี้ผมมีความรู้สึกว่าหน้าที่ของลูกเนี่ยคือรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เพื่อส่งต่อให้ลูกเราให้หลานเราอีกทีนึงเพราะนั้นเราเลยบอกพ่อว่าขอลองทำดูได้ไหมอย่าเพิ่งขายเลยพ่ออนุญาตให้ทำแล้วก็มาคุยกับชาวสวนเขาก็บอกรายการมาเลยว่าพี่เดือนนี้ต้องใส่ปุ๋ยนะเดือนนี้ต้องฉีดยานะเดือนนี้ต้องวางระบบน้ำนะโอ้โหเห็นค่าใช้จ่ายแล้วมึนตึ๊บเลยแบบโอ้โหเราจะเอาไงวะเนี่ยคือมันค่าใช้จ่ายมันเยอะมากแม้แต่กระทั่งส่วนเล็กๆนะเฉพาะค่าดูแลเนี่ยก็เดือนหนึ่งก็ 7-8 พันละยังไม่รวมค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันค่าปั๊มน้ำค่าวางท่อค่าสปริงเกอร์ค่าโอ้มันเยอะมากก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาโมเดลผักมาใช้กับทุเรียนแต่จะใช้ยังไงไอ้ผักเนี่ยมีที่ดินเอาที่ดินมาแบ่งเป็นช่องเช่าแล้วทุเรียนจะทำแบบนี้ยังไงเฮ้ยถ้าเราเช่ากิ่งมันจะเป็นยังไงแล้วการเช่ากิ่งเนี่ยมันจะแก้ปัญหาลูกค้ายังไงมันจะแก้ปัญหาชาวสวนยังไง
เปิดเริ่มต้นดูสักประมาณนิดๆหน่อยๆเพราะตอนนั้นคิดว่าคงไม่มีคนสนใจหรอก แต่ปรากฏว่ามันกลับเป็นการโชคดีซ้ำอีกครั้งหนึ่งดันมีคนสนใจอีกมีคนสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกมันก็เลยกลายเป็นความหวังขึ้นมาผมใช้เวลาประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ยผมมีลูกค้าได้ประมาณ150 คนแล้วอะผมก็เลยแบบตกใจเกือบ200ครับ180 คนก็คือต้องหยุดแล้วถ้าไม่หยุดเนี่ยมันจะขึ้นไปจนถึง600-700แล้วเพราะว่ามันออกสื่อเยอะแล้วก็มันแก้ปัญหาของคนที่ชอบทุเรียนได้จริงๆมันคือต้องหยุดเลยต้องปิดเพจแล้วต้องบอกทุกคนว่าหยุดรับแล้วครับไม่งั้นเนี่ยมันไปต่อเยอะเกินไปลักษณะการเช่ากิ่งก็คือเราก็จะเปิดให้ลูกค้าเนี่ยมาเช่าเป็นแต่ละกิ่งของต้นทุเรียนเราครับว่ากิ่งไหนเนี่ยเป็นของใครเวลาลูกออกเราก็จะยกให้ลูกค้าหมดเลย A15/1 ทุกกิ่งที่เราแขวนป้ายนี่มีเจ้าของแล้วหมดทุกกิ่งนะครับ A35/1 A35/1 ราคาก็คือเราจะคิดเป็นรายปีครับแล้วก็เป็นกิโลครับกิโลละ280คูณด้วยจำนวน25 กิโลนะครับได้เท่าไหร่แล้วก็มาหารด้วยจำนวน12 เดือนครับผมลูกค้าเราก็จะบอกเลยว่าเรามีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นแต่ละต้นชื่ออะไรต้นนี้ปีที่แล้วออกลูกเยอะไหมต้นนี้โดนแดดมากไหมต้นนี้ออกเร็วหรือออกช้าลูกเป็นทรงแบบไหนก็จะมีโปรไฟล์แต่ละต้นให้ลูกค้าเลือกลูกค้าก็จะเลือกพอลูกค้าเลือกเสร็จปุ๊บเราก็จะบอกว่าโอเคต้นนี้ลูกค้าจะได้25 กิโลนะตอน1กิ่งนะครับถ้าไม่ถึงก็จะชดเชยให้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทต่อปีต่อ25 โลก็แบ่งจ่ายรายเดือนเดือนละ580ลูกค้าก็จะเริ่มพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยก่อนจะเก็บเงินเนี่ยเราก็จะมีทีมงานเนี่ยส่งรูปภาพไปให้ดูว่าตอนนี้ต้นมันอยู่ในสภาพไหนครับตอนนี้มันที่สวนอากาศเป็นยังไงอัปเดตคร่าวๆให้ดูแล้วก็ค่อยเก็บเงินลูกค้าเพื่อความสบายใจทางสวนจะการันตีไว้ว่าจะต้องได้25 กิโลครับถ้าได้ไม่ถึงเราก็จะหาจากต้นนั้นหรือหาจากต้นอื่นในสวนเราเนี่ยมาชดเชยให้อันนี้ผมจำเป็นจะต้องเอาลงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แก่แล้วเพราะว่าต้องให้ลูกค้าช่วงลักษณะการเปิดจองเรียกว่าช่วงหน้าฝนครับตั้งแต่ประมาณกรกฎาถึงตุลาครับผมช่วงหน้าฝนเราก็จะเปิดจองพอหมดหน้าฝนแล้วก็จะปิดจองละแล้วก็จะเริ่มแขวนป้ายกันครับผมชาวสวนเนี่ยเขาก็จะดูแลให้ปกติครับเหมือนการทำสวนปกติทั่วไปนะครับพอจนถึงเวลาทุเรียนมันออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแจ้งไปที่ลูกค้าว่าทุเรียนออกแล้วนะอยากตัดแก่มากแค่ไหนหรือว่าอยากจะได้นุ่มอยากได้กรอบประมาณไหนเขาก็จะเลือกวันตัดให้ครับพอตัดปุ๊บก็ส่งไปให้ลูกค้าเป็นปีที่โชคร้ายมากเลยเพราะว่าพอเริ่มทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นปีที่มกราก็มีฝนกุมภาก็มีฝนมีนาก็มีฝนแล้วเมษาหน้าร้อนสุดที่เป็นหน้าที่จะเก็บทุเรียนมีหนาวคือเป็นปีที่สภาพอากาศเลวร้ายที่สุดเป็นปีที่ทุกสวนเนี่ยทุเรียนร่วงหมดขาดทุนทั้งประเทศซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันแต่ก็คือเหมือนโดนรับน้องใหม่จากเดิมที่ได้น่าจะคาดการได้7 ตันปีนั้นได้ประมาณ 3.5 ตันเราไม่รู้เลยอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเป็นโมเดลใหม่เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อสเต็ปขั้นตอนในการทำธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเราไม่มีตัวอย่างให้ดูวิธีการคุยกับลูกค้าจะทำยังไงให้ลูกค้าไม่เครียดทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราทำจริงนะไม่ใช่มิจฉาชีพหลอกโอนเงินนะเพราะว่าทุกคนต้องโอนเงินให้เรา10 กว่าเดือนกว่าจะได้ของทุเรียนที่ของผมที่ออกมาจะเป็นทุเรียนที่แก่จัดเปลือกจะบางแล้วก็เม็ดจะเล็กคือแกะออกมาเนี่ยจะได้เนื้อใหญ่เนื้อเต็มมากสีเต็มมากแล้วก็จะรสชาติก็จะหวานแบบพอดีเป๊ะเพราะว่าพอเราตัดปุ๊บเนี่ยเราจะกะเวลาส่งถึงมือลูกค้าได้เลยไม่ต้องไปเก็บที่ไหนลูกค้าก็จะชอบมากเพราะว่ามันกัดเข้าไปแล้วมันจะเต็มเนื้อเต็มคำแล้วก็ในทุเรียนที่เราส่งออกไปเนื้อลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเขาไปซื้อเนี่ยพรีเมียมมากกิโล 2,000-3,000 เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เข้าปีที่2ฤดูกาลที่2แล้วครับผมตอนนี้รายได้ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 ต่อเดือนแล้วครับในปริมาณทุเรียนเท่าเดิมนะครับธุรกิจฟาร์มเดย์ทุเรียนมันกลายมาเป็นรายได้หลักของครอบครัวโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลยครับว่าจะมาถึงจุดนี้ตอนนั้นเราแค่คิดว่าทำเพื่อลูกน้องเฉยแต่ตอนนี้มันกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวไปแล้วต้องบอกว่าความรู้สึกมันถ้าสมัยก่อนเราทำงานโรงงานแหละเราไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับเครื่องจักร
ไม่รู้สึกผูกพันหรือไม่ได้รู้สึกรักมันเหมือนอย่างตอนนี้ที่เวลาเราลูบมันเรารู้สึกเรารู้สึกจากใจจริงๆว่าเฮ้ยมันมีชีวิตนะเฮ้ยมันเรากำลังพึ่งพากันอยู่นะเราพึ่งพาต้นไม้แล้วต้นไม้ก็พึ่งพาเรามันมีชีวิตจริงๆอ่ะก็อนาคตก็อยากให้ลูกๆกลับมาสืบทอดกันแล้วก็มันไม่ใช่แค่ลูกๆของเราด้วยบางทีไอ้วิธีของเราถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้ชาวสวนแล้วก็ลูกๆหลานๆของเขาเนี่ยกลับมาดูแลสวนของเขาต่อด้วยเพราะตอนนี้ลูกๆหลานๆเขาก็กระจัดกระจายไปหมดแล้วมันก็ดีสำหรับทุกคนเลยจริงๆต้นไม้มันต้องมีคนดูแลต้องมีคนเข้าใจ ต้นไม้ไม่ใช่เครื่องจักรถ้าได้ลูกเจ้าของมาดูแลต่อมันก็คงดีหลังจากนี้ไปเนี่ยฟาร์มเดย์เนี่ยจะไม่ใช่สวนทุเรียนจะไม่ใช่ชาวสวนละฟาร์มเดย์จะออกเป็นคนกลางแต่เป็นคนกลางที่เรายึดถือว่าเราต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเราจะเป็นคนกลางยังไงที่รักษาสมดุลความสุขทั้งชาวสวนสมดุลความสุขของคนกินสุดท้ายคือสมดุลที่มันสร้างการพัฒนาในผลไม้ของเราให้มันดีขึ้นชีวิตแตกต่างไปมากเลยแต่ก่อนเรานอนด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเงินเยอะแต่เครียดว่าเฮ้ยเงินเนี่ยสักวันหนึ่งถ้าเราตายไปหรือเราเป็นอะไรไปเงินเนี่ยลูกเมียใช้3 ปีก็หมดตอนนั้นคือเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเวลาเรานอนเนี่ยเราไม่มีเงินเลยแต่เราไม่เครียดเพราะเรารู้สึกว่าลูกเมียเรามีเงินใช้กินแน่ๆไปยาวเลยอ่ะมันอนาคตมันมีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยในวิกฤตครั้งนี้ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากมันเยอะมากแล้วก็มันทำให้ชีวิตผมแข็งแรงมากขึ้นครอบครัวเราแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็รู้จักวางแผนมากขึ้นคิดได้มากขึ้นความสำเร็จในวันนี้มันทำให้รู้สึกชื่นใจอย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเงินที่เราเสียไปทั้งหมดอะที่เราหมดตัวไปเป็นล้านเนี่ยมันได้ความสำเร็จตรงนี้มามันได้อนาคตตรงนี้มามันได้ความหวังตรงนี้มาทำให้เราเรียนรู้แล้วมาถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่เจ๊งในวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับโลกภายนอกได้เลยโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนไปของมันเรื่อยๆมันสร้างอุปสรรคให้เราสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องปรับตัวเองเราอย่ายึดติดอยู่กับที่เดิมๆเราต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยถ้าวันนั้นทุกอย่างปัญหาเข้ามาแล้วผมยังยึดติดอยู่กับธุรกิจเดิมบริษัทเดิมวันนี้ผมอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นี่คือการที่เราเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปAmarin Tiwi.